สวัสดีครับอธิวัตรกระถางปูนก็จะพามาปั้นกระถางที่ได้จากแบบพลาสติกแล้วก็ขี้เลื่อยตู้เสื้อผ้าที่เราสามารถนำมาผสมกับปูนซีเมนต์แล้วก็ปั้นขึ้นรูปได้สำหรับแบบพลาสติกเราก็จะทาด้วยน้ำมันให้ทั่วเพื่อให้ปูนซีเมนต์ไม่ยึดติดกับตัวแบบพลาสติกในการผสมของส่วนผสมปูนซีเมนต์ทรายก็จะเป็นทรายละเอียด1ส่วนแล้วก็ปูนซีเมนต์2ส่วนการผสมก็จะให้มีความเหลวเล็กน้อยเนื่องจากน้ำจะได้ไปแทรกซึมกับตัวขี้เลื่อยที่มีความแห้งทำให้การปั้นขึ้นรูปก็จะง่ายถ้าเกิดความเหลวเราก็สามารถที่จะเติมปูนซีเมนต์กับขี้เลื่อยลงไปได้เพื่อที่จะให้ปั้นได้ง่ายๆแล้วก็สะดวกในการขึ้นรูปถ้าเกิดความเหลวมากเราก็จะปั้นขึ้นรูปกับแบบพลาสติกจะยากเนื่องจากปูนซีเมนต์จะไหลตัวลงมาสำหรับสีฝุ่นที่เราใช้ก็จะเป็นสีฝุ่นที่ใช้กับปูนซีเมนต์ทั่วไปเพื่อเพิ่มสีสันตัวลวดลายของตัวกระถางให้มีความสวยงามในการทำฐานเราก็จะใช้ปูนซีเมนต์ผสมกับทรายละเอียด1:1เพื่อตัวก้นกระถางจะได้มีความแข็งแรงจะไม่ใช้ในส่วนขี้เลื่อยเข้าไปปะปนเนื่องจากจะทำให้แตกและเปาะง่ายเมื่อเราเริ่มเติมสีสันให้เสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาน็อกปูนซีเมนต์โดยที่เอาผงปูนมาโรยกับตัวฐานที่เราขึ้นไว้เพื่อที่จะให้เนื้อปูนซีเมนต์ข้างล่างมีการแข็งตัวได้เร็วขึ้นในการขึ้นรูปเราก็จะบีบให้แบนมากที่สุดเพื่อที่จะเอาลวดลายของเนื้อไม้แล้วก็สีสันของปูนซีเมนต์ที่เราได้ผสมลงไปเราไม่ควรขึ้นหนาในครั้งแรกเนื่องจากครั้งที่2เราต้องมาฉาบเพิ่มความหนาและให้ตัวกระถางมีความแข็งแรงพยายามกดแล้วก็รีดขึ้นให้เท่ากับแบบพลาสติกให้มากที่สุดแล้วก็จะมีข้อเสียของการขึ้นรูปในลักษณะนี้ก็คือถ้าเราบีบหรือสัมผัสเนื้อปูนซีเมนต์บ่อยๆจะทำให้มีความอ่อนนุ่มหรือยุบตัวลงมาได้ง่ายเราพยายามอย่าสัมผัสมากแล้วก็ขึ้นรูปได้เราก็จะปล่อยให้ทิ้งไว้มีการเซตตัวของปูนซีเมนต์ก่อนจะทำชิ้นงานต่อไปในการผสมปูนซีเมนต์ก็อยากให้ผสมทีละน้อยจะได้ไม่เป็นการสิ้นเปลืองถ้าเกิดปูนซีเมนต์เหลือเราก็ต้องทิ้งสำหรับปูนซีเมนต์ผงผมก็จะนำมาโรยเพื่อที่จะน็อกให้ตัวปูนซีเมนต์ที่เราขึ้นรูปมีการแข็งตัวได้เร็วขึ้นเนื่องจากผมใช้ปูนซีเมนต์ก่อฉาบทั่วไปการแข็งตัวหรือการเซตตัวของปูนซีเมนต์ก็จะช้ากว่าปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์แต่ถ้าท่านใดที่คิดอยากจะซื้อปูนซีเมนต์มาทำก็ขอแนะนำให้ใช้ปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์หรือ TPI แดงเหมาะที่จะทำงานเกี่ยวกับงานปั้นเพราะการเซตตัวของปูนซีเมนต์ของ TPI แดงหรือปูนปอร์ตแลนด์จะมีการแข็งตัวได้เร็วขึ้นเราก็จะไม่เสียเวลาในการปั้นขึ้นรูปในการผสมสำหรับการฉาบภายในผมก็จะใช้ปูนซีเมนต์1ส่วนทราย1ส่วนสีเราก็สามารถที่จะเติมหรือไม่เติมก็ได้เพื่อที่จะให้กระถางดูมีความเด่นและมีความสวยงามของตัวกระถางก็แล้วแต่บางท่านที่ชอบการผสมก็อย่าให้เหลวมากเนื่องจากการฉาบหรือการปั้นขึ้นรูปเราก็จะเสียเวลาในการรอเพื่อจะให้ปูนซีเมนต์เซตตัวเนื่องจากเราต้องมีขั้นตอนต่อไปในการตกแต่งของตัวกระถางอีกหลังจากการฉาบเสร็จเราก็จะปล่อยให้เนื้อปูนซีเมนต์มีการเซตตัว2หรือ3ชั่วโมงก็แล้วแต่บางท่านที่จะสะดวกแล้วก็เทคนิคในการที่จะเช็คปูนว่ามีความแข็งแรงพอที่จะ
ปั้นหรือแต่งหรือทำขั้นตอนต่อไปได้ผมก็จะบอกกันในขั้นตอนต่อไปในการขึ้นรูปเราก็พยายามรีดให้เต็มของตัวแบบพลาสติกแล้วก็ให้เนื้อปูนซีเมนต์ประสานกันในช่วงรอยต่อให้มากที่สุดปูนที่ล้นออกจากตัวเราขึ้นรูปเราก็สามารถที่จะรีดลงเข้ากับตัวกระถางด้านในได้เพื่อจะเพิ่มความหนาของตัวกระถางและให้ตัวกระถางมีความแข็งแรงมากขึ้นสำหรับในการจัดขอบเราก็จะจัดขอบให้มีความหนาเล็กน้อยเพื่อที่เราจะปาดปูนซีเมนต์ได้ง่ายสำหรับการฉาบภายในเราก็จะเพิ่มความหนาของตัวกระถางในส่วนปูนซีเมนต์ที่เราผสมเหลือไว้เราก็จะนำมาฉาบให้หมดแล้วก็จะได้เพิ่มความหนาของตัวกระถางจะได้มีความแข็งแรงในการปาดเราก็จะใช้มือลูบเพื่อที่จะไล่เนื้อปูนซีเมนต์ให้มีความสม่ำเสมอกันสำหรับในส่วนไหนที่เป็นหลุมหรือปูนซีเมนต์ไม่หนาพอเราก็สามารถที่จะเพิ่มปูนซีเมนต์เข้าไปให้ตัวกระถางมีความเรียบเนียนเสมอกันแล้วก็ความหนาของตัวกระถางก็จะได้ไม่แตกต่างกันมากก็จะทำให้ตัวกระถางมีความแข็งแรงมากขึ้นก่อนทำการปาดปูนซีเมนต์เราก็จะปล่อยปูนซีเมนต์แห้ง2หรือ3ชั่วโมงหรือปูนซีเมนต์มีการเซตตัวเราก็จะเช็คในการบีบดูถ้าปูนซีเมนต์มีการยุบตัวเล็กน้อยก็แสดงว่าปูนซีเมนต์มีการแข็งตัวมากขึ้นเราก็จึงทำการตกแต่งในครั้งต่อไปในการปาดระดับหรือการตกแต่งลวดลายเราก็จะทำได้ง่ายขึ้นสำหรับท่านใดมีข้อสงสัยในการทำหรือส่วนผสมของตัวกระถางหรือแบบพลาสติกที่จะนำมาใช้มาทำก็สามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปวิดีโอได้เลยครับผมก็จะได้ตอบให้อย่างละเอียดให้ท่านสามารถที่จะนำไปทำได้อย่างถูกต้องสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานในชิ้นต่อๆไปที่จะสรรหารูปแบบตัวกระถางหรือแบบพลาสติกนำมาทำให้ท่านได้รับชมกันเผื่อท่านใดมีแนวคิดอยากจะทำใช้เองก็จะได้เป็นการประหยัดแล้วก็การทำงานของผมก็พยายามหาเทคนิคง่ายๆนำมาเสนอให้เนื่องจากไม่อยากให้เป็นการสิ้นเปลืองให้มากการใช้เทปพันหรืออุปกรณ์ต่างๆก็จะพยายามให้น้อยมากที่สุดเนื่องจากบางท่านอาจจะไม่มีอุปกรณ์ตามที่เรามีการทำก็อาจจะยากเล็กน้อยเมื่อเราทำการฉาบปูนเสร็จเราก็จะใช้ฟองน้ำมาลูบหรือนำมาปัดให้เนื้อปูนซีเมนต์มีความเรียบเนียนสำหรับฟองน้ำที่ใช้เราก็ควรพยายามให้มีความสะอาดอย่าเช็ดซ้ำๆเนื่องจากปูนซีเมนต์จะเกาะและจะไม่ออกตัวผิวกระถางก็จะไม่มีความเรียบเนียนมากเมื่อเราตกแต่งผิวของกระถางและความหนาเสร็จเรียบร้อยเราก็จะปล่อยให้ตัวกระถางมีความแห้งก็ประมาณ1วันหรือ24ชั่วโมงถึงจะมาทำการแกะแบบเราก็จะเช็คก่อนว่าตัวกระถางมีความแข็งแรงขนาดไหนและแบบพลาสติกบางแบบเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้น้ำร้อนหรือไดร์เป่าลมร้อนในการแกะออกแบบนี้เราก็สามารถที่จะแกะออกได้ง่ายด้วยมือเปล่าเนื่องจากเราทาน้ำมันสำหรับตัวกระถางที่ออกมาก็มีความสวยงามแล้วก็รูปแบบสีสันก็เต็มรูปแบบตามที่ความพอใจที่ตั้งไว้เมื่อเราแกะแบบออกมาเสร็จเราก็จะขัดคมของตัวขอบกระถางแล้วก็ทำความสะอาดเม็ดหินเม็ดทรายที่เกาะติดในผิวนอกของตัวกระถางเพื่อจะให้ตัวกระถางมีความเรียบเนียน
สำหรับในการขัดตัวลวดลายถ้าท่านใดไม่อยากจะขัดเอาเนื้อไม้ออกมาโชว์ก็ไม่จำเป็นต้องขัดเนื่องจากทำออกมาแล้วก็มีความสวยแล้วก็มีความเด่นของตัวลวดลายของตัวกระถางแต่ท่านใดอยากจะขัดเพื่อที่จะโชว์ลวดลายไม้ก็ใช้แปรงลวดนำมาขัดก็จะขัดได้ง่ายสำหรับผิวของตัวเนื้อไม้ที่เราทำการขัดก็จะเป็นขุยจากนั้นก็จะใช้แก๊สนำมาเป่าเพื่อที่จะไล่เศษเสี้ยนของเนื้อไม้ที่ออกมาเพื่อที่จะไม่ให้มีรอยคมหรือรอยเสี้ยนของเนื้อไม้ในตัวกระถางหลังจากเป่าแก๊สเสร็จเราก็จะใช้กระดาษทรายมาลูบเล็กน้อยไม่ต้องลูบแรงมากเนื่องจากจะขัดในส่วนที่ไหม้ไฟออกแล้วก็จะทำการทาสีเคลือบเงาสำหรับสีเคลือบเงาผมก็ใช้ TOA 100เป็นสีเคลือบเงาปูนซีเมนต์หินกาบหรือปูนซีเมนต์โชว์ลวดลายทั่วไปก็จะอยู่ติดได้ทนนานเนื่องจากเป็นฟิล์มเวลาแห้งก็จะทำให้ตัวกระถางเรามีความเด่นชัดมากขึ้นเพิ่มความสวยงามในอีกรูปแบบของการทำกระถางสำหรับสีที่ใช้ในการเคลือบเงาของตัวกระถางก็จะทิ้งไว้ประมาณ10นาทีก็จะมีความแห้งและความแข็งของตัวสีก็สามารถที่จะปลูกต้นไม้ได้เลยเนื่องจากสีจะมีความแห้งเร็วก็จะเป็นฟิล์มเคลือบเงาไปในตัวแล้วป้องกันน้ำรั่วน้ำซึมได้ดีเวลาเราจะทำเป็นอ่างบัวหรือเป็นที่เลี้ยงปลาเราก็จะทำได้ง่ายสำหรับสีก็มีราคาถูกแกลลอนละ3 ลิตรก็อยู่ที่ประมาณ400 กว่าบาทก็สั่งซื้อตามออนไลน์ได้ทั่วไปก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับบางร้านที่ขายอาจจะมีราคาแพงเล็กน้อยหรือในช่วงโปรโมชั่นก็อาจจะมีราคาถูกลงมาสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานในคลิปต่อๆไปสรรหาวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนำมาทำให้ท่านได้รับชมกันเพื่อเป็นแนวทางสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณครับ